การทอดโดยวิธีการกงฟรีใช้เวลารวม 52 นาทีทำหมูกรอบได้กรอบครับStay Home สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำหมูกรอบโดยวิธีไม่ตากแดดอีกหนึ่งวิธีนะครับผมจะใช้เทคนิคการคงฟรีนะครับก็คือการที่นำเนื้อหมูเนี่ยมาต้มในน้ำมันที่อุณหภูมิต่ำเพื่อให้เนื้อหมูสุกและเป็นการไล่น้ำออกจากเนื้อหมูด้วยครับเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับเราจะใช้น้ำมันสำหรับทอดนะครับก็ใส่ลงไปในหม้อเลยครับเราจะใส่น้ำมันให้พอท่วมหนังหมูนะครับจะต้มด้วยน้ำมันนะครับที่อุณหภูมิต่ำนะครับเปิดแก๊สนะครับให้เบาที่สุดเลยครับหลังจากนั้นนะครับไม่ต้องรอน้ำมันเดือดนะครับเราก็เอาหนังหมูนะครับคว่ำลงไปเลยครับสังเกตดูนะครับพอท่วมหนังหมูนะครับการคงฟรีเนี่ยหรือการตุ๋นที่อุณหภูมิต่ำๆเนี่ยจะทำให้หนังหมูสุกครับวิธีนี้เนี่ยจะเป็นการไล่น้ำแล้วก็ความชื้นออกจากเนื้อหมูด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่เนื้อหมูอ่อนนุ่มนะครับก็สามารถแทงให้รูพุนได้โดยง่ายครับใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีนะครับดูว่าหนังพอสุกก็ใช้ได้เลยนะครับหลังจากที่ต้มด้วยน้ำมันประมาณ7 นาทีแล้วนะครับเรามาดูเนื้อหมูกันครับนี่ครับเนื้อหมูเนี่ยมีความอ่อนนุ่มขึ้นเยอะเลยอันนี้จะทำให้เราจิ้มได้ง่ายขึ้นนะครับผมจะทำการจิ้มแล้วนะครับก็จับให้มั่นนะครับก็หลังจากจิ้มเรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้มีดเฉือนที่หนังนะครับเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการสัมผัสน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเอาน้ำส้มสายชูนะครับทาที่ผิวนะครับผิวของหมูเนี่ยฟูขึ้นนะครับหลังจากทาน้ำส้มสายชูเรียบร้อยนะครับก็ให้ทาเกลือครับก็ทาแต่พอประมาณนะครับถ้าทาเยอะเกินไปจะทำให้เค็มเกินไปครับหลังจากนั้นนะครับเราต้องทำให้หมูเนี่ยแห้งเนื่องจากว่าเวลาแห้งแล้วเนี่ยไปโดนน้ำมันตอนทอดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะฟูขึ้นเยอะเลยครับเนื่องจากผมไม่ต้องการเอาหมูไปตากแดดนะครับและต้องการใช้เวลาทำให้สั้นนะครับผมจะใช้ตัวหม้อทอดไร้มันนะครับอบเจ้าหมูนี่เป็นเวลา15 นาทีนะครับผมก็ตั้งอุณหภูมิที่200 องศานะครับและนำหมูเนี่ยไปอบเป็นเวลา15 นาทีครับครบ15 นาทีแล้วนะครับเราก็เอาหมูที่ทำการทำให้แห้งแล้วเนี่ยมาใส่ภาชนะนะครับก็แห้งขึ้นเยอะเลยครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูตัวนี้ไปทำให้เย็นนะครับโดยแช่ช่องฟรีซนะครับประมาณ15 นาทีครับเอาเข้าช่องฟรีซกันเลยครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเรานำหมูที่ออกมาจากช่องฟรีซนะครับมาทอดครั้งสุดท้ายการทอดครั้งสุดท้ายนะครับก็เปิดไฟให้แรงนิดนึงนะครับเวลานำไปทอดนะครับหนังจะฟูขึ้นมาทันทีเลยครับเอาด้านหนังลงนะครับก่อนลงเราต้องเตรียมอุปกรณ์ป้องกันนิดนึงทอดไฟแรงนะครับเพื่อให้หนังกรอบนะครับนี้นะครับก็ทอดมาประมาณ5 นาทีแล้วนะครับก็สังเกตหนังเริ่มฟูแล้วนะครับ
ขั้นตอนนี้เราทอดประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยทอดอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ผมจะพลิกเอาด้านเนื้อนะครับทอดต่อครับก็ครบ10 นาทีแล้วนะครับเรามาดูกันครับโอเคก็ใช้ได้เลยครับโอเคเรามาลองทดสอบดูนะครับว่าหมูกรอบจะกรอบแค่ไหนครับฟังจากเสียงก็กรอบใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขอหั่นอย่างนี้นะครับอยู่ข้างในนะครับนี่เฮ้ยควันยังร้อนๆอยู่เลยครับ ผมขอหั่นแล้วนะครับผมจะชิมแล้วนะครับโอเคถือว่ากรอบใช้ได้เลยครับสรุปกันนะครับการทำหมูกรอบสูตรนี้เนี่ยก็คือใช้เวลากงฟรีหรือทำให้หนังหมูเนี่ยสุกประมาณ7 นาทีนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการจิ้มอีก5 นาทีหลังจากนั้นใช้เวลาอบด้วยหม้อทอดไร้มันประมาณ15 นาทีนำไปแช่อีก15 นาทีและทอดอีก10 นาทีนะครับทั้งหมดรวม52 นาทีนะครับการทอดโดยวิธีการกงฟรีนะครับใช้เวลารวม52 นาทีทำหมูกรอบได้กรอบครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ